วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้มีอาการสั่นตอนขับรถมีอาการ กลัวทางด่วน กลัว ทางด่วน ขึ้นทางด่วน ใช่ ก็กลัวเฮ้ยอาการแบบนี้มันคือโรคแพนิค ค่ะ ก็คือว่ามันไปดึงของเก่าของเราออกมาด้วยเครื่องบินตก ตอนเครื่องบินตก โอ้โห เสียชีวิตร้อยกว่าศพนะฮะ 101ศพตอนที่จังหวะที่เราออกมาจากเครื่องเนี่ยเราก็เห็นสภาพของแต่ละท่านเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่แบบผมก็อายุ 21 ร่างกายก็แข็งแรงมี ค่ะ ชื่อเสียงมีเงินทองมีทุกอย่าง ฮะ อยู่ดีๆชาติหน้าจะมาถึงก่อนซะงั้นอ่ะตอนเวลาทุ่มกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบตระหนักเลยว่าเฮ้ยไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละแน่นอนที่สุด หลาย ๆ เรื่องของ เจาะ ผู้ ลึก ชายคน เจาะ เนี้ย ลึกฮะ เชื่อไหมทุกวันเนี้ยคนยังพูดถึงเรื่องเครื่องบินตกกันอยู่เลยผ่านไปเกือบ 30 ปีแล้วแกเนาะ ใช่มัน ปีละ มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติเนาะ 30 ปียัง ปี 24 25 26 41ปี 20 กว่าปีอะ 20 กว่าปีแล้วใช่ ครับ เนาะ ผม ดูดิ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการคุณเจมส์เรืองศักดิ์ครูก้อยฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ นะฮะ ตอนเนี้ยคนแชร์คุณเรื่องคุณซื้อบ้านยกที่ดิน อ๋อ แทนที่จะ เสีย ซื้อ เจมส์เสียเจมส์ อ่าฮะ ทำไมอะไรนักหนาแล้วทำไมถึงต้องการแบบอย่างเช่นสร้างบ้านเนี่ยก็สร้าง 40 ล้านให้ภรรยาเลย ครับ ของขวัญเนี่ยแต่ละอันบางคนซื้อนาฬิกาซื้อแหวนเพชร อ่า ครับ เจมส์แกให้เป็น ชิ้นใหญ่เลยอะ ที่ดิน ที่ดิน ทำไมถึงต้องให้เป็นที่ดิน คือภรรยาผมไม่เคยขอกระเป๋า ไม่เคยขอนาฬิกา อ่า ชี้ที่ดินแปลงนี้อยากได้ อ๋อโอ้โห ตอนแรกเราก็ดีใจนะแฟนเราไม่แบบไม่อยากได้เหมือนแฟนคนอื่น คิดว่าน่าจะเบากว่าคนอื่น น่าจะเบา ครับผม ใช่ หนักกว่าคนอื่น เอาเป็นใบ โอ้โหเรียบร้อย อยากได้ที่ตรงนี้ เอาเป็นโฉนด ที่สวย คือไม่ได้ออกด้วยความเป็นครูมาก่อนด้วยเหรอ ล่าสุดคือมันไปเจอที่ทะเลพี่มดดำแล้วมันชอบมาก ฮะ แล้วมีความใฝ่ฝันอยากมีบ้านริมหาดน่ะ อ่าฮะ ก็เลยบอกพี่ไปเปยวันเกิด ถ้าจะซื้ออะไรอ่ะเอาเป็นโฉนด เอาเป็นโฉนดที่ดินดีกว่า ซื้อสด โอเค อันนี้เหรอ แกชอบซื้อรถอยู่แล้ว อันนี้ ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ บ้า อันนี้บ้าน ค่ะ คือผมเป็นคนอย่างหนึ่งคือมีนิสัยว่าถ้าอยากได้อะไรอ่ะต้องเก็บเงินให้ถึง แล้วก็ซื้อนะครับมีวินัยทางการเงิน ถูกและสบายใจด้วย สบายใจกว่า ครับ ครับ เห็นเขาบอกว่าคุณเจมส์เนี่ยต้องยอมรับว่าพอมีลูกปุ๊บ อืม อาการแพนิคเพราะไอ้เจมส์เนี่ยเรารู้ตั้งแต่ตกเครื่องบินตกเนี่ย เป็นอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าอาการแพนิคกับลูกก็เกิดขึ้นมาเหมือนกัน อืม ยังไงบ้าง คือมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่คาดคิดนะฮะ ฮะ มีวันหนึ่งเราก็ขับรถไปพาลูกไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขากลับเราเป็นคนขับรถตู้เองไงเป็น Family Man ชอบเห็นรถลูกนั่งหลับ มีความ ในร สุ ถ ข ขับอยู่ดีๆผมวูบเว้ยอยู่ดีวูบ วูบไปคือไง จะเป็นลมหรือว่าไง ใช่ มันไม่เคยเป็นมาก่อนอ่ะมันเหมือนกับว่าเรานอนดึกติดๆกันมาหลายปีนะไม่ใช่หลายวัน อ่า หลายปีแล้วมันก็มาออกอาการตอนที่เราแบบกำลังขับรถลงเนิน แล้วอยู่ดีจะวูบ แต่ว่ามันโชคดีที่ว่ามันไม่ชัดดาวน์มันกำลังจะชัดดาวน์แล้วเราก็บ รู้สึกตัวก่อน รู้สึกตัวก่อน อ๋อ ไอ้จาก โชคดี เหตุการณ์นั้นแหละ ครับ จากกิ๊กนั้นแหละ อืม ทำให้เราแบบช็อกพอเราช็อกปุ๊บเนี่ยมันมีอาการแปลกๆตามมาหลังจากนั้นเลยครับ ค่ะ ก็คือว่ามีอาการสั่นตอนขับรถ มีอาการหวาดกลัว ฮะ มีอาการ กลัวทางด่วน กลัว กลัวทางด่วน ขึ้นทางด่วน ใช่ ก็กลัว เพราะว่าขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูง ใช่แล้วมันจะอาการเหมือนคนสั่นเฮ้ยเป็นอะไรตอนแรกไปตรวจหัวใจตรวจสมอง อ่า MRI สแกน ตรวจทุกอย่างเลยอะว่าตรวจแบบครั้งยิ่งใหญ่มากอะ ปกติ ปกติห ป ม ก ดเลย ติครับ ปกติเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรจนตอนหลังไปหาข้อมูลความรู้จากในอินเทอร์เน็ตจนค้นพบว่าอ๋อเฮ้ยอาการแบบนี้มันคือโรคแพนิคผมเลยได้ความรู้เลยครับว่าแพนิคต้องรักษาด้วยการกินยา กินยา เท่านั้น เท่า อ๋อ นั้น กินยา ตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างพี่เจ กินยามาเดือนนี้เดือนที่ 6 ละหายแล้วครับ หมดแล้ว ก็คือ หาย ป แล้ว รับ ครับ สารเคมีในสมองให้มันสม ถู ดุ ก ล ต้อง กัน ครับถูกต้องครับ อ๋อ กินยาเท่านั้นแล้วก็วันที่เราหายจากอาการเรามีความสุขมาก เพราะว่าวันที่มันแย่ที่สุดก็คือ อุ้มลูกขึ้นบันไดเลื่อน อ่า แล้วขาสั่นอะ เพราะว่า โอ้โห มันสูง มันกลัวขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะ โอ้โห แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง แล้วพอถึงเหตุการณ์เนี้ยตอนแรกผมตัดสินใจจะไม่กินยานะผมว่าโอเค มันน่าจะหายได้นะ เราไม่ได้มีความรู้เรื่องตรงนี้จริงๆนะฮะมันน่าจะหายได้นั่งสมาธิอะไรไหมอะไรเงี้ย โอเค แต่สุดท้ายเราบอกเรายอมเลย
6 เดือนก็ 6 เดือน เพราะยามันก็อาจจะมีเรื่อง side effect โน่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ตัดสินใจกิน อืม หาย โอเค ตอนนี้กลับมามีความสุข เรียบร้อย เหมืน หยุดยาเรียบร้อย ใช่ครับ แต่ว่า นาน ไอตอน ไหมแก ที่เราเป็นแพนิคเนี่ยคือมันมีผลต่อเนื่องมานิดนึง ค่ะ ก็คือว่ามันไปดึงของเก่าของเราออกมาด้วย คือของเก่า คือ คือ อะ อะไร ไร คือภาพเหตุการณ์เก่าๆอย่างนี้เหรอ เครื่องบินตก ตอนเครื่องบินตก โอ้โห เห็นภาพ แสดงว่าเพราะว่า ทีนึง เมื่อก่อนตอนหนุ่มๆไทยถ่ายเรื่องเครื่องบินตกเจมส์จะไม่ได้กลัวอะไรเยอะแยะ แต่ปรากฏว่าไอ้ มัน ตอน ผ่านมาแล้วมันผ่านช่วงกลัวมาแล้ว มานานแล้วอะ อ่าฮะ แต่อยู่ดีตอนที่ตัวเองรักษาแพนิคเนี่ยแหละตอน ใช่ มีลูกเนี่ยแหละ ใช่ มันเหมือนไปดึงไอ้ความทร มั ง นไปดึง จำ มันไปดึงกลับมา เอาพอกลัวเสร็จมาหมดเลยทีนี้ ใช่ อ๋อ กลับมาใหม่ทั้งพวงเลย มาทั้งพวง มันเป็นยังครูก็เขาเป็นไงบ้างกับตัวเองตอนที่ คือถ้าเขาขึ้นเครื่องบินก่อนขึ้นเครื่องบินเขาต้องกินซาแนก ฮะ ก็คือกินให้ ให้ผ่อนคลาย ให้หลับ อ๋อผ่อนคลาย ถ้าบินต่างประเทศคือต้องกินซาแนก4 เม็ดคือคุณหมอก็จะบอกเลยว่าเวลานี้กิน พอมันกำลังจะหมดฤทธิ์ต้องกินเพื่อให้หลับตลอดเวลาแล้วถึงที่เลย อ๋อ ถ้าเกิดแพนิคในเครื่องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ใช่ จะเป็นยังไง แต่ถ้าระยะสั้นก็แค่เม็ดเดียวจบ เม็ดเดียวจบ หมายถึงในประเทศแต่แกก็ต้องกินเหรอ ก็ต้อง ตอน กิน ที่มั เผื่อ ตอน ไว้ ที่ ก่อน เขาเป็นอ่ะ คือการกินเนี่ยนะฮะมันเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายเนี่ยมันคิดไปถึงจุดหนึ่ง แล้วมันอาจจะแบบมันอาจจะเตลิดก็ได้นะครับหมายความว่ามันอาจจะกลัวจนเกินไป แต่เราก็กินเพื่อ คุมไว้ เซฟคุมเอาไว้ อ๋อ แต่ตอนนี้หายแล้วนะครับ นี่คือ เรื่องที่เล่า ไม่ นี่ ต้องกิน คือเรื่องที่เกิดขึ้น 5-6 เดือนที่ผ่านมา ทุกวันนี้ขึ้นทางด่วนปกติ ได้ ปกติ ขับ ครั ร บ ถ ป ได้ กติ แล้ว ปกติ โอเค อยากจะฝากถึงผู้ชมนะคุณผู้ชมที่มีคนใกล้ตัวเป็นแพนิค ใช่ หรือแม้กระทั่งซึมเศร้านะ ใช่ ผมบอก ว่าอยู่กับ ผ เขา มบอก ยังไง ให้เลยว่า คุณต้องเข้าใจเขาคุณบอกว่าคืออย่าไปคิดมากสิ มันไม่ ได้ เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คิ คิ ด ด มาม าก กคิดน้อยนะครับ มันสารเคมีในสมองมันคุมไม่ได้แล้ว ใช่ มันคือมันคุมไม่ได้แล้วมัน คือถ้าเขาคิดว มัน น ไม่ได้ นะ อยากจะ มัน คิด จะวนอยู่อย่างนั้นนะ ใช่ มันไม่ได้อยากจะคิดเลยมันไปเอง ฮะ ร่างกายมันไปของมันเอง มันไม่สามารถ คน control ใกล้ ได้ ตัว ใช่ สิ่งที่ทำอย่างเดียวคือต้องบอกว่ากินยาหรือยัง อ๋อ ต้องย้ำทุกวันกินยาหรือยัง ครับ กินยาหรือยัง อืม เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่ขาดตอนเรื่องยาพอทุกอย่างจบก็คือเขาก็ แล้วคนเป็นกันเยอะมาก ใช่ นะครับเพราะผม เดี๋ยวนี้คนเป็น ผม เยอะ เล่าแล้วว่าโอ้โหมีพี่น้องในวงการบันเทิงมาเล่าฉันก็เป็นฉันก็ หลา เป็ ย น คนเป็น หลายคนเป็น คนเป็นกันเยอะมาก บางทีเป็นโดยไม่รู้ตัวด้วย ใช่ นะฮะ ใช่ใช่ อ๋อเหรอ ใช่หมด ถ้าสมมติเราย้อนกลับไป 23 ปีที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องเครื่องบินตก แกรอดมาได้ยังไง ไม่เคยถามเจมส์จาก เป็น ปา ปาก ฏิ เลย หาริย์ เพราะว่า จริ เสี ง ย ๆนะ ชีวิตร้อยกว่าศพนะฮะ 101 ศพ แล้วรอดมาประมาณ 45 ใช่ไหม แล้วเจมส์ก็เห็นศพคนตายก็อยู่ตรงหน้าเนี่ยเหรอ ก็มาเห็นตอนหลังนะฮะแต่ว่าตอนที่จังหวะที่เราออกมาจากเครื่องเนี่ยเราก็เห็นสภาพของแต่ละท่านเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะหนักหนาสากันเพราะว่า 45 ชีวิตที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมีทั้งทุพพลภาพ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ อันนี้หนักสุดเลย ครับ เพราะว่าบางคนยังไม่หายเลยนะฮะ อ่าฮะ คือมีอาการเขาเรียกว่าไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ คือ side effect เหมือนไม่เหมือนเดิมแล้ว ใช่ใช่ใช่ เขาคิดอยู่ตลอดเวลา ผมน่าจะเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดนะ อือฮึ เพราะว่าตอนนั้นผมเพียงแค่กระดูกหักนะครับ แล้ว หลั ยัง ง เด็ หั ก ก อยู่ เลือด ด้วย ข้างในสมอง แค่นั้น อ่า เยอะนะ แค่นั้นแล้วก็ปอดทะลุ เออ ปอด แต่ว่า ทะลุ ปอดทะลุ ครับ กระดูกซี่โครงท่อนหนึ่งเนี่ยมัน ทิ่ม หั ปอก ด แล้วมันก็ทิ่มปอดเข้าไป ทิ่มปอด นะครับแล้ววันนั้นมันเขาเรียกว่าระยะเวลาที่ผ่านไปมันสมานร่างกายมันสมานตัวเองได้ ค่อย นะครับ ๆค่อยๆสมานเอง แต่หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยสูญเสียขา อ่า สูญเสียแขน ครับ สูญเสียร่างกาย สูญเสียอวัยวะอะไรเงี้ยไปหลายคนเลยนะเท่าที่ผมได้ บางคน สื ก็ ท เรื่องของสภาพจิตใจ สภาพจิตใจ พี่เจมส์นั่งอยู่ตรงไหนฮะตอนบนเครื่องตอนนั้น ปีกครับนั่ง ปีกซ้ายขวา ปีกทางด้านซ้ายนั่งติดหน้าต่างเลย นั่งติดหน้าต่างทางด้านนี้อ๋อ ใช่ นะฮะ ซึ่งตรงตำแหน่งนั้นน่ะเท่าที่ทราบมันเป็นตำแหน่งของถังน้ำมัน ใช่ อุ้ย จริง อันตรายสุด ระเบิดได้ ใช่ คือมีคนถามผมว่านั่งตรงไหนปลอดภัยสุด อ่า ผมบอกว่าไม่มีตรงไหนปลอดภัยฮะไม่มีตรงไหนปลอดภัยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัตถุระดับแบบน้ำหนักเป็นพันตันอย่างนั้นหล่นลงไปที่พื้นเนี่ยมันไม่ว่าจะหล่นน้ำหรือหล่นพื้นที่แข็งมันค่าเท่ากัน ใช่ แล้วจุดที่ผมนั่งเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นถังน้ำมันเครื่องบิน ครับ ผมยังจำความได้ว่าตอนที่ผมรู้สึกตัวแล้วร่างกายมันค่อย ๆ ที่จะเฮ้ยนึกออกเนี่ยสิ่งแรกที่ได้รู้สึกคือได้กลิ่นน้ำมัน สิ่งแรกเลย แล้วก็คันทั้งตัวเลย อ่าฮะ เพราะว่ามันเหมือนร่างกายมันอาบน้ำมันแล้วอะมัน อ่าฮะ คันมันคัน เพราะมันอยู่ใกล้ถังน้ำมัน ใกล้ถังน้ำ ถู มั ก น ต้อง ใกล้ถังน้ำมัน ซึ่งตอนนั้นก็อยู่ในน้ำด้วยใช่ไหมพี่เจมส์ ใช่ครับ เจือจาง ข้างนอกที่มันตกลงไปเนี่ยมันเป็นน้ำสูงประมาณสักหน้าอกได้อะ โอเค สูงประมาณสักหน้าอกได้ ครับ แล้วก็เวลาที่น้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันจะไม่เหมือนน้ำมันชนิดอื่นนะ อ่าฮะ เพราะว่ามันอาจจะมีความไวไฟสูงมาก ถูกต้องเพราะค่าออกเทนก็สูงฮะ ถูกต้องฮะเวลาที่มันโดนไฟเนี่ยมันจะเสียงไม่ดังด้วยนะ มันจะวุบ ทีเดียว
วุบอย่างเงี้ย มันเร็วเลยใช่ไหม โอ้โห ใช่ นึกตามแล้วแบบ นึก ปา ภาพ ฏิหาริย์มาก จริ พี่ ง เจมส์ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ก็พี่ที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นซาวด์เอนจิเนียร์เนี่ยเราไม่สามารถช่วยเขาออกมาได้ ครับ เพราะว่าเขาโดนเบาะทับอะไรเงี้ยร่างกายเขาก็แบบบิดไปแล้วนะครับเขาก็ผมจำได้นะตอนที่ผมออกมาเนี่ยผมบอกว่าเขาชื่อพี่ติ่งนะพี่ติ่งเสียไปนานแล้วผมบอกพี่ติ่งเดี๋ยวผมมานะ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วย คือบอกเขาก่อนเลย ผมบอกเขา ฮะ แล้วพอผมออกไปเนี่ยเท่านั้นแหละเสียงวุบ ไฟมา ใช่ โอ้โห ปรากฏตอนนั้นเจมส์อายุเท่าไหร่ ตอนนั้นก็ 21มั้ง 21 22 ปรากฏแต่เกมว่าได้รู้เร็วเพราะตอนเราสมัยเรา 21 22 เราไม่กลัวตายกันหรอก อ่า เรารู้สึกว่าอีกนานกว่าเราจะตาย ใช่ แต่ความคิดของเจมส์ตอนนั้นว่า ชาติหน้ามาหาก่อนพรุ่งนี้มันมีเสมอ ใช่ นี่แหละเรื่องที่แบบเราได้ใช้กับชีวิตจนถึงทุกวันนี้พรุ่งนี้กับชาติหน้าเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรมันจะถึงก่อนกันบางทีเรามั่นใจมากเลย เดี๋ยวเราหลับไปเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็ตื่นมาแล้ว เป็นพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม ใช่ เราตื่นเป็นพรุ่งนี้แล้ว แต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่แบบผมก็อายุ 21 ร่างกายก็แข็งแรง มี ค่ะ ชื่อเสียงมีเงินทองมีทุกอย่าง ฮะ อยู่ดีๆชาติหน้าจะมาถึงก่อนซะงั้นอ่ะ ตอนเวลาทุ่มกว่าๆ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบตระหนักเลยว่าเฮ้ยไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละแน่นอนที่สุด ต่อให้เราคิดว่าเราเนี่ยนะฮะจะมีร่างกายที่ดี อือฮึ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีอันตรายที่มันยิ่งใหญ่ ที่เรา เกิน คาด ก ไม่ ว่า ถึง ที่เราจะคาดคิดอะมาถึง อ่าฮะ เราได้ แล้วมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ ค่ะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนผมบอกเลย เพราะฉะนั้นหลังเหตุการณ์นี้พี่เจมส์ก็เลยคิดได้เลย คิดได้ครับ คิดได้แล้วก็กับครอบครัวนี่คือแบบทำดีกับครอบครัว คือเราไม่รู้ว่าชาติหน้าของเราจะมาเมื่อไหร่ ฮะ และชาติหน้าของคนในครอบครัวของเรา จะมาเมื่อไหร่ จะมาเมื่อ จะมาเมื่อไหร่ เนาะ ของเขาอาจจะถึงก่อนก็ได้ ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันถึงแล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสทำอะไรแล้วนะ ค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยมีเวลาที่เหลือเนี่ยมันต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด โอ้โห มีอยู่ตอนหนึ่งนะฮะตอนที่มีกู้ภัยมาช่วยผม อ่า เอ่อท่านผู้ชมคงได้เห็นเวลาที่ผมยกมือ 2 นิ้วเนี่ย ชูสองนิ้วเนี่ย กู้ภัยเนี่ย เป็นข่าวละ เขาหิ้วปีกเราไป ครับ แล้วเขานำไปขึ้นหลังกระบะนะครับซึ่งตอนนั้นด้วยความที่รีบความพร้อมมันคงจะไม่มีเหมือนเดี๋ยวนี้ อ่า เอาไปผมไปขึ้นหลังกระบะนี่นะครับ พอขึ้นไปปึ้งสิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยก็คือว่าเขาต้องไม่ให้เราหลับเพราะผมอยากหลับมาก อ่า นะค ห รั ลั บ บไม่ได้ อยาก หลับไม่ได้ ไป หลับไปเดี๋ยวไปเลย แล้วมันไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกทรมานนะ ครับ รู้สึกสบาย อืม แล้วมีความรู้สึกว่าพอหลับตาปุ๊บมันเห็นอะไรขาวๆแล้วอะแล้วมันอยากหลับไปเลยมันแบบพอ เขาถึงไม่ให้หลับใช่ไหม เขาไม่ให้หลับเขาตบตื่นอย่างเงี้ยนะครับเสร็จสักพักเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ผมนั่งจะมีอยู่สองท่านนะฮะมีท่านหนึงเป็นแอร์โฮสเตสซึ่ง ครับ เขาก็สะบักสะบอมปัจจุบันพี่คนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะ อ่าฮะ ผมก็นอนไป ฝนตกไประหว่างทาง หลังกระบะ ใช่คนที่เป็นกู้ภัยเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ เสร็จผมก็จะหลับ ผมได้ยินเสียงพูดที่ข้างหูผมเนี่ย ฮะ ตื่น ผู้ชาย ตื่น ผู้หญิงพี่เจมส์ ผู้ชาย เสียงแก่ไหมครับ เสียงแบบมันมีความก้องอ่ะ มัน ตื่น มีความก้องใช่ ตื่น ตื่น4 ครั้ง ครับ ผมก็ลืมตาเลยว่าโอ้กู้ภัยปลุกแล้วมั้งผมปรากฏว่าเขานั่งกำลังดูแลพี่ผู้หญิงอยู่ อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเราเลย ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ เรา ถ้า ก็ เรา แบบ หลับไปเนี่ยอาจจะหลับยาวเลย ใช่ แล้วผมก็ตื่น พอตื่นมาเนี่ยเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะฮะแม้กระทั่งในข่าวอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมก็อาจจะจินตนาการว่ามันอาจจะเกิดสภาวะสมองที่มันแบบได้ยินเสียงโน่นนี่แล้วก็มันก็เบลอเล่าข้ามไปว่าผมรักษาตัวในโรงพยาบาลนะฮะหายอะไรดีแล้วเนี่ย ผมก็มีโอกาสกลับไปเจอรุ่นพี่ ที่ให้รถพา ที่ให้พระพิฆเนศมา อ๋อ เขาบอกว่าไปกับพี่หน่อยได้ไหม มีคนหนึ่งอยากเจอน้องมากอะไรเงี้ย ผมก็ไปก็ได้ฮะเขาพาไปเจอร่างทรงพระพิฆเนศ ครับ คือเราก็ไม่ได้ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ อ่า แต่เราก็ไป อ่า โอ้โหปรากฏว่าไปถึงปึ้งนะครับ ร่างทรงทักผมคำแรกเลย ว่า เราเป็นคนปลุกเธอเองนะ เราที่เราพูดคำว่าตื่นเนี่ยคือเสียงของเรานะ เฮ้ย ซึ่งก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย ไม่เคยรู้จักครับ แปลก เป็นร่างทรงเป็นผู้หญิงด้วยอะ โอ้โห เขาเหตุการณ์นั้นนะมันทำให้ผมแบบรู้สึกเลยว่าเขาแต่เขาบอกว่าพระพิฆเนศจะอยู่กับเรา ฮะ นะครับ 20 ปี อืม ท่านจะอยู่กับเราจะอยู่ดูแลเรา 20 ปี จากวันนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อืม เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้อยู่แก่ใจอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราไม่เคยเล่าให้ใครฟังด้วย ไม่เคยเล่าให้ฟัง อ๋อ นะครับตั้งแต่นั้นมาผมก็เอาพระพิฆเนศรูปนี้นะครับบูชาที่บ้านแล้วก็ขออะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ โอ้โห